วันนี้ผมพามาเที่ยวน้ำตกของลานกันนะครับวันนี้ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเที่ยวลองมาเที่ยวชมมาดูนะครับน้ำตกของลานเป็นน้ำตกสูงแห่งหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชรเลยน้ำใสไหลเย็นมากเลยนะครับนี่ขนาดเดือนเมษายนนะครับผมเดินใกล้ๆติดกับน้ำตกยังเย็นเลยครับลองมาเที่ยวชมมาดูนะครับท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเที่ยวและอยากจะเที่ยวหรือคนที่เคยเที่ยวแล้วยังไม่มีแนวทางในการท่องเที่ยวมาดูช่องผมเป็นแนวทางเพื่อการท่องเที่ยวครั้งต่อไปได้นะครับจากชื่อช่องไม่ไปไม่ถึง